ครับเป็นเวลานานมาแล้วที่มนุษย์เรากลัวเสียงฝนฟ้าคะนองแบบนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ทำให้เกิดอันตรายใดๆแต่ว่าเสียงฟ้าร้องก็ยังทำให้หลายคนกลัวได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าในอดีตยังไม่มีใครสามารถอธิบายที่มาของเสียงอันน่าหวาดผวานี้ได้ดีก็เลยโยนให้เป็นความผิดของพระเจ้าไปซะเลยนะครับชาวกรีกเรียกว่าเซอุสชาวโรมเรียกว่าจูปิเตอร์ส่วนชาวแกมมาเนนบรรพบุรุษของชาวเยอรมันนั้นพระเจ้ามีหน้าที่รักษาประตูอย่างเดียวครับแต่ว่าในตอนนี้เราต่างเข้าใจตรงกันว่าไม่ว่าเราทุกคนจะนับถือศาสนาอะไรแต่เราก็สามารถอยู่ร่วมกันและก็แต่งงานกันได้อย่างมีความสุขนะครับจริงๆแล้วใครก็รู้ว่าฟ้าผ่าฟ้าร้องนั้นเป็นปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ครับแต่ว่าในด้านใดกันล่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าอากาศที่ไหลผ่านฟ้าแลบนั้นมีอุณหภูมิสูงขึ้นคลื่นเสียงเกิดการขยายตัวกลายเป็นคลื่นเสียงที่มีความถี่สูงและก็ไหลเร็วจนกลายเป็นเสียงฟ้าร้องฟ้าคำรามขึ้นมานะครับหรือว่าแสงฟ้าแลบไปกระทบกับกำแพงเสียงเลยทำให้เกิดเสียงฟ้าร้องดังขึ้นมาหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคือเสียงสะท้อนจากชั้นบรรยากาศหมายความว่าฟ้าแลบทำให้อากาศที่ลอยอยู่ในชั้นต่างๆกันในบริเวณนั้นมีอุณหภูมิต่างกันครับจึงเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมาเหมือนน้ำในกาที่กำลังเดือดยังไงอย่างนั้นนักวิจัยด้านพายุบอกว่านี่คือปรากฏการณ์ธรรมชาติจากคลื่นเสียงสะท้อนในชั้นบรรยากาศครับคุณอริชมันฟ้าร้องเกิดจากอะไรข้อ1ความร้อนของอากาศข้อ2คลื่นเสียงที่มีความเร็วสูงหรือจะเป็นอะไรง่ายๆอย่างข้อ3เสียงสะท้อนในชั้นบรรยากาศครับจัดให้เลยครับคุณอริชมันเราจะมาร่วมทดลองกับน้องชายของฟ้าแลบซึ่งก็คือเครื่องสร้างแสงแฟลชนั่นเองผมจะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับดูนะครับแล้วคุณได้ยินเสียงการเดินทางของคลื่นเสียงไหมครับแน่นอนว่าไม่อยู่แล้วจริงอยู่ที่แสงนั้นเดินทางได้เร็วกว่าเสียงเร็วกว่ามากทีเดียวแต่ว่าความจริงก็คือว่าการเดินทางของแสงนั้นไม่เกิดเสียงให้ได้ยินกันหรอกครับไม่อย่างนั้นแล้วก็ทุกคนคงจะแสบแก้วหูกันแย่แน่เวลาพระอาทิตย์ขึ้นจริงไหมล่ะครับ ครับข้อ2จะเป็นคำตอบที่ผิดเช่นเดียวกับคำตอบข้อ3เสียงสะท้อนในชั้นบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นแค่ในหัวสมองของทีมงานของผมที่เป็นผู้คิดตัวเลือกต่างๆขึ้นมาเท่านั้นเองครับคำตอบที่ถูกต้องจึงเหลืออยู่เพียง1เดียวซึ่งก็คือข้อ1ครับฟ้าแลบนั้นถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าบางครั้งเรียกว่าคลื่นพลาสมาครับซึ่งก็คือการเชื่อมโยงกันระหว่างกลุ่มเมฆที่ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองกับพื้นดินอากาศที่อยู่ในบริเวณนี้แม้มีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงไม่กี่เซนติเมตรแต่มีอุณหภูมิสูงถึงกว่า 30,000 องศาเซลเซียสอากาศบริเวณนี้จึงเกิดการขยายตัวไปกระทบกับมวลอากาศที่อยู่ใกล้เคียงกันการขยายตัวที่ว่านี้ทำให้เกิดคลื่นเสียงที่มีความถี่สูงมากจนสามารถฝ่ากำแพงเสียงออกมาไม่ใช่ฟ้าแลบแต่ว่าเป็นอากาศโดยรอบต่างหากนะครับที่ทำให้เกิดฟ้าร้องขึ้นมาคุณอริชมัน